ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับท่านนะเข้าสู่รายการมาโตทีวีนะฮะวันนี้ก็อยู่ผมซานเองซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสอนทำหน้ากากนาครอสนะฮะผมก็เป็นตัวนี้เนาะในส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสกินนะผมก็สกินนั่นแหละคือไม่ต้องแปลกใจนะก็คือไอ้ตรงนี้มันทาเกินมาก็ไปลงสีกันเองแล้วกันนะฮะซึ่งผมก็ต้องขออภัยด้วยนะที่มันเลทมาหลายวันแล้วก็วันนี้ก็เป็นวันพุธเนาะก็นะฮะก็ขอโทษจริงๆนะฮะคือผมไม่รู้จะสรรหาอะไรมาพูดจริงๆแล้วก็คือผมทำหน้ากากนาคอสใช่ไหมซึ่งผมทำอีกแบบนึงก็คือเป็นแบบโฟมยางก็คือตัวนี้นะฮะคือมันจะดิเฟรนต์มากเลยใช่ป่ะแต่ว่าใช้แพนเทิร์นตัวเดียวกันนะฮะผมแล้วก็ใครที่มีโฟมยางก็สามารถใช้ได้นะผมจะออกมาเป็นประมาณนี้เนาะซึ่งส่วนของการลงสีผมอาจจะไม่ได้ลงละเอียดนะก็เอาไปลงกันเองแล้วกันเนาะโอเคนะครับผมก็ไม่พูดพากทำเพลงอะไรมากแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยเย้